สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมข้อมูลอัตโนมัตินะครับหรือว่าเราจะแยกข้อมูลของเรานะครับออกนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่เองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับในโปรแกรม Excel นะครับอันนี้เป็นชื่อนามสกุลที่ผมสุ่มขึ้นมานะครับเป็นการเดาขึ้นมานะครับไม่ใช่ของจริงนะครับผมจะมาสอนวิธีการแยกชื่อนามสกุลนะครับใน Excel เพราะว่าเผื่อเราต้องการแค่ชื่อหรือว่าเราต้องอยากได้แค่นามสกุลนะครับหรือว่าอยากได้2ตัวนี้มันแยกออกจากกันนะครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราก๊อปเฉพาะชื่อก่อนก็ได้นะครับช่องชื่อก๊อปแต่ชื่อมาแล้วก็มาวางใส่ในชื่อนะครับคราวนี้เราจะทำแบบนี้หมดทุกอันนะครับมันก็จะนานนะครับให้เราใช้คีย์ลัดนะครับก็คือกด Ctrl E นะครับหรือว่าให้เรามาที่ข้อมูลแถบข้อมูลเนี่ยนะครับตอนแรกมันจะอยู่ที่หน้าแรกให้เรามาที่แถบข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกคำว่าการเติมแบบรวดเร็วนะครับพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะไล่ชื่อให้หมดเลยนะครับเอาเฉพาะชื่อมาเพราะว่ามันจะเดาจากตัวแรกที่เราคีย์เข้าไปนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยเราคีย์เฉพาะชื่อไปมันก็จะเดาว่าเราต้องการแค่ชื่อนะครับในทั้งคอลัมน์นี้นะครับมันก็จะสุ่มชื่อมาให้เรานะครับเราก็เช็คอีกทีหนึ่งว่าถูกไหมนะครับคราวนี้เรามาเอานามสกุลบ้างนะครับเราก็ไปตัวแรกแล้วก็ก๊อปเฉพาะนามสกุลนะครับเว้นวรรคไม่ต้องก๊อปมานะครับกด Copy มานะครับแล้วก็มาวางใส่Ctrl V วางอย่างสังเกตว่าเห็นแต่นามสกุลนะครับมันก็จะเรียนรู้ว่าเราต้องการอยากได้นามสกุลของคอลัมน์ A นะครับมันจะรู้เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้สูตรอะไรเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะมาที่ข้อมูลแล้วก็เลือกคำว่าการเติมแบบรวดเร็วนะครับกดไปเลยนะครับจะสังเกตว่ามันก็จะไปดึงนามสกุลมานะครับเราก็จะได้คอลัมน์ที่เราต้องการแล้วนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคอลัมน์ก่อนหน้าของมันที่เราต้องการใช้มันจะไม่เป็นค่าว่างนะครับอย่างเดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับอย่างถ้าผมเพิ่มอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับมันมีค่าว่างตรงนี้นะครับถ้าเราสมมติว่าเราไปทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าถ้าตามจริงเนี่ยมันจะไปเรียนรู้ว่าเราอยากได้อะไรในคอลัมน์ A มานะครับคราวนี้ข้อมูลไม่ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าเรามีคอลัมน์ B มาขวางอยู่ซึ่งคอลัมน์ B เป็นค่าว่างหมดเลยนะครับมันก็จะไม่รู้นะครับว่าเราต้องการสิ่งไหนนะครับแล้วผมลองทำแบบเดิมแล้วเอาเมาส์มาไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เลือกข้อมูลแล้วกดคำว่าการเติมแบบรวดเร็วนะครับมันจะฟ้องขึ้นมาทันทีเลยนะครับว่ามันไม่รู้ว่าจะไปเอาข้อมูลมาเทียบกับตัวไหนนะครับซึ่งดังนั้นนะครับวิธีที่ใช้วิธีนี้ได้นะครับเราต้องทำให้คอลัมน์มันติดกันนะครับดังนั้นผมจะลบคอลัมน์ B นี้ออกนะครับจะสังเกตว่าคราวนี้กอไก่พวกนี้ครับคอลัมน์จะไม่ว่างแล้วจนกว่าจะถึงค่าที่เราต้องการนะครับผมลองทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เติมแบบรวดเร็วจะสังเกตว่ามันเรียนรู้ได้แล้วนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้วิธีนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ลบคอลัมน์ค่าว่างออกไปก่อนนะครับหรือวิธีแก้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมลบออกอีกรอบหนึ่งนะครับสมมติมันมีคอลัมน์ว่างอย่างนี้ครับให้เราใส่หัวข้อให้มันหน่อยนะครับเช่นหัวข้ออะไรก็ได้นะครับมันจะได้มีข้อมูลหน่อยจะได้เป็นคอลัมน์ไม่ว่างนะครับแล้วเราลองทำอีกรอบหนึ่งนะครับ copy คำนี้มานะครับได้ชื่อไว้ตรงนี้เราลองทำอีกรอบหนึ่งนะครับการเติมแบบรวดเร็วปุ๊บโอเคถ้าคอลัมน์มันไม่ว่างแล้วนะมันก็จะเรียนรู้ได้นะครับว่าที่เราพิมพ์เนี่ยมันดึงมาจากคอลัมน์ไหนซึ่งคอลัมน์ B จะเป็นค่าว่างมันก็จะไม่ดึงมาอยู่แล้วนะครับแล้วนามสกุลก็เหมือนเดิมนะครับก็ทำได้เหมือนกันดังนั้นวิธีแก้นะครับให้เราใส่หัวข้อไปสักอันหนึ่งนะครับให้มันไปเรียนรู้ว่าคอลัมน์มันไม่ใช่คอลัมน์ว่างนะครับตรงนี้แล้วก็เลือกเหมือนเดิมการเติมแบบรวดเร็วปุ๊บโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูแบบที่2นะครับก็คือเราจะแยก3อย่างนะครับแยกคำนำหน้าแยกชื่อแยกนามสกุลนะครับอีกแบบหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับก็คือในคอลัมน์ที่เราต้องการจะแยกเนี่ย
ฟอร์แมตมันต้องเหมือนกันนะครับเช่นข้างในนี้จะมีคำว่านายเว้นวรรคแล้วก็ชื่อเว้นวรรคแล้วก็นามสกุลนะครับจะสังเกตว่าทุกอันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับคำนำหน้าเว้นวรรคถ้าข้อมูลในคอลัมน์ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะดึงมาเพี้ยนนะครับแต่ว่าอันไหนที่ถูกมันก็จะดึงมาถูกดังนั้นให้เราเช็คอีกทีหนึ่งนะครับพอเราทำเสร็จว่าคอลัมน์ไหนมันเพี้ยนนะครับให้เราแก้มือเองนะครับอย่างตรงนี้รูปแบบเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเป็นนามสกุลจะเป็นคำนำหน้าชื่อนามสกุลวรรคเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะครับมันก็จะสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ เช่นคำว่านายนะครับเพื่อมาทำเหมือนเดิมนะครับมาถึงบรรทัดนี้เราก็กดที่เมนูข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกคำว่าการเติมแบบรวดเร็วนะครับมันก็จะเรียนรู้ว่าเราจะไปเอาคำข้างหน้ามานะครับของแต่ละอันเห็นไหมครับจะแยกให้หมดแล้วเราก็เช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอันไหนเพี้ยนไหมนะครับแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่อยากพิมพ์ก็มา copy เอาเพราะว่าเราต้องพิมพ์ให้ตรงกันเลยครับคำแรกถ้าเราพิมพ์ไม่ตรงเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะไม่สามารถเติมแบบรวดเร็วได้นะครับเพราะมันไม่รู้ว่าเราจะไปดึงมาจากคอลัมน์ไหนนะครับโอเคแล้วก็เติมแบบรวดเร็วนามสกุลเหมือนกันนะครับเราก็มาวางคราวนี้ผมไม่กดนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับเอาเมาส์ชี้ปุ๊บมันจะบอกว่าการเติมแบบรวดเร็วหรือว่าวงเล็บ Ctrl E นะครับผมก็กด Ctrl E ก็ได้นะครับมันก็จะได้เหมือนกันนะครับเป็นคีย์ลัดนะครับเราก็จะสามารถแยกคำออกมาได้แล้วนะครับแต่ละคำที่เราต้องการนะมาใส่อีกคอลัมน์หนึ่งนะครับคราวนี้ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาแยกชื่อแยกอะไรก็ได้นะครับเราสามารถแยกได้ทุกอย่างเลยนะครับที่ในคอลัมน์นี้มันมีฟอร์มชัดเจนนะครับที่รูปแบบคล้ายกันหมดอย่างวันที่เนี่ยก็จะเป็นวันที่เว้นวรรคเดือนแล้วก็เว้นวรรคปีนะครับมันก็จะเหมือนกันหมดเราก็จะสามารถแยกได้ว่าวันที่แยกวันที่ออกมาแยกเดือนออกมาแยกปีออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมลองแยกวันที่ออกมาก่อนผมก็ใส่แค่14ตัวเดียว enter มาบรรทัดหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมเลือกข้อมูลแล้วก็การเติมแบบรวดเร็วนะครับสังเกตว่ามันดึงข้อมูลมาเฉพาะวันที่มานะครับเดือนก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ไปก๊อปมีกระดาษมานะครับแล้วก็วางแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับการเติมแบบรวดเร็วปุ๊บปีก็ทำเหมือนกันนะครับ2548นะครับแล้วก็การเติมแบบรวดเร็วนี่ก็เป็นวิธีการแยกข้อความนะครับขยายออกมาเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับใน Excel นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีการนี้ไปใช้กันได้นะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ